กเจเจฟูสวัสดีค่ะทุกคนชมพู่นะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเพลงเจเจฟูนะคะแต่งตัวเหมือนใน MV เลยนะของโอลิเวียร์โรดริโกนะคะซึ่งเป็นซิงเกิลที่2แล้วต่อจาก Driver License เรามาดูเวอร์ชแรกกันเลยนะคะเวอร์ชแรกก็จะเป็น Car Rideจูนอาลีบูอันเนี้ยท่อนเนี้ยคิดว่าน่าตั้งใจน่าจะแบบเหมือนดึงให้กลับเข้าไปสู่แบบเพลง Driver License ว่ามันเป็นภาคต่อจริงๆมันเหมือนเป็นภาคต่อกันนะเพราะว่า Driver License เนี่ยเป็นเหมือนเพลงอกหักที่แบบเฮ้ยยังอะไรอาวรณ์อยู่นะว่าฉันยังรักเธออยู่แต่ว่ากับเพลงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบแตกต่างกันนิดนึงก็คือเป็นเพลงอกหักเนี่ยแหละแต่ว่าจะมีแบบความแบบประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยซ่อนอยู่เดี๋ยวมาดูกันต่อนะ Strawberry ice cream one spoonful two and trading jackets laughing about how small is look on you ก็คือก็เหมือนเล่าเรื่องว่าแบบเฮ้ยกินไอติมสตรอเบอรี่กับคุณนะแล้วก็คุณเอาเสื้อฉันมาไปใส่เหมือนแลกเปลี่ยนเสื้อกันแล้วแบบพอผู้ชายเอาเสื้อของโอเวียไปใส่ก็เลยป้าเราก็เลยเขาก็เลยเหมือนกับหัวเราะกันขำกันเรื่องนั้นชอบตรงท่อนที่มันมีข้างหลังเนาะแบบดีเจ๋งที่ชอบแล้วก็ Watching we run softly being annoying singing in harmony ก็ดู Glee นี่เป็นซีรีส์เหมือนมิวสิคัลของอเมริกันนะคะก็ดูเนี่ยแล้วก็ร้องเพลง singing in harmony ก็คือเหมือนร้องประสานเสียงกันไป being annoyingจริงๆ annoying มันแปลว่าแบบน่ารำคาญใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้น่าจะเป็นว่าแบบเอ้ยร้องกันร้องเพลงประสานเสียงกันจนแบบอุ้ยเสียงดังวกเวกเลยอะประมาณนี้เนาะแล้วก็ I bet she bragging to all her friends saying you're so unique มีความนิดนึงก็คือเขาพูดถึงผู้หญิงคนใหม่แหละว่าแบบเฮ้ยแฟนใหม่ของแฟนเก่าโอลิเวียแบบจะต้องไปอวดเพื่อนแน่เลยว่าแบบเฮ้ยผู้ชายเนี่ยแบบไม่เหมือนใครแล้วก็มาท่อนพีคอรัสนะคะก็เขาก็บอก so when you gonna tell her that we did that too she think it's special but it's all reused ท่อนนี้ว้าวก็คือเหมือนกับแบบเฮ้ยแล้วเธอจะบอกเขาเมื่อไหร่ล่ะว่าสิ่งที่เธอทำกับเขาเนี่ยฉันน่ะก็เคยทำกับเธอมาแล้วนะประมาณเนี้ยแล้วก็สิ่งที่ผู้หญิงคนใหม่เขาคิดว่ามันแบบพิเศษพิเศษดีโซพิเศษมากๆเนี่ยเอาเลยมัน always use ก็คือเธออะทำกับฉันมาทั้งหมดแล้วสิ่งที่เธอทำกับเขาโอ้นั่นแหละประมาณนี้ That was our place I found it first I made the joke you tell to her when she's with you ก็คือเฮ้ยนั่นเป็นที่ของฉันที่ฉันเจอก่อนประมาณนี้แล้วก็แถมเธอยังจะเอามุกที่ฉันเล่นกับเธอไปเล่นเขาซ้ำอีกประมาณนี้เป็นไงแซ่บแล้วก็เป็นคอรัสที่จะเป็นท่อน Do you get deja vu when she's with you ก็คือเหมือนย้ำถามว่าแบบคุณรู้สึกถึง deja vu หรือเปล่า deja vu นี่เป็นสับฝรั่งเศสแปลว่า already seen ใช่ไหมซึ่งประโยคนี้ก็ใช้กันแค่หลายวงกว้างว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นความรู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นกับเราแล้วเหมือนท่อนเนี้ยเป็นประโยคย้ำถามว่าแบบไม่แล้วนึกถึงฉันอยู่ใช่ไหมล่ะประมาณเนี้ยว่าแบบไม่เดจาวูเลยหรอเพราะทุกอย่างที่เธอทำกับเขาเนี่ยทุกอย่างเลยมันเหมือนกับที่เธอกระทำกับฉันมาก่อนเลยเธอไม่นึกถึงฉันเลยหรออะไรประมาณเนี้ยนะก็เธอ do you get deja vuแล้วก็ท่อนเวอร์ส2ก็ขยี้เข้าไปอีก Do you call her almost say my name? Cause let's be honest We kinda do sound the same ก็คือเวลาที่เรียกชื่อเขาเนี่ยเผยแบบจะเรียกชื่อฉันบ้างหรือเปล่าล่ะเพราะว่าบอกมาตามตรง Let's be honest ซื่อสัตย์กับความรู้สึกเธอว่าแบบเราอ่ะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเราค่อนข้างที่จะชื่อคล้ายกันประมาณนี้ท่อนถัดมา
เป็นท่อนที่ค่อนข้างที่จะสเปซิฟิกอยู่เหมือนกันนะที่แบบ another actress I hate to think that I was just your type another actress เนี่ยมันน่าจะสเปซิฟิกถึงซาบีน่าเนาะเพราะว่ามีข่าวดีเนาะว่าแฟนเก่าของโอลิเวียที่น่าจะเป็นโจชัวใช่ปะซึ่งตอนนี้เขาน่าจะไปคบอยู่กับซาบีน่าก็คือเป็นนักแสดงด้วยกันspecific มากเนาะแล้วก็ I hate to think that I was just your type ฉันเปลี่ยนมากเลยที่ฉันรู้ว่าฉันเป็นสเปคของคุณประมาณนี้ I bet that she nobly joke because you play her uptown girl ก็คือเฮ้ยก็พูดถึง Billy Joe ก็เป็นแบบนักร้องเนาะก็มีเพลง uptown girl you are singing it together butNow I bet you even tell her you love her in between the chorus and the verse ชอบท่อนนี้มากตรงที่เฮ้ยมันมีคำถ้าฟังดีๆมันจะมีเสียงกระซิบของโอลิเวียว่า I love you ข้างหลังเลยตอนแรกก็ไม่ได้ยินนะทุกคนลองไปฟังดูลองใส่หูฟังเพราะว่าแบบตอนฟังแล้วตอนฟังครั้งแรกอะไม่ได้ยินเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีท่อนนี้อยู่ไปฟังดีมีท่อน I love you ข้างหลังแล้วก็สุดท้ายเป็นท่อนบริดจ์นะคะทุกคนเขาก็เหมือนจะย้ำซ้ำเติมเขาไปอีกว่า Strawberry ice cream in Malibu Don't act like we didn't do that shit too ก็คือเหมือนย้อนกลับไปเหมือนไปซ้ำท่อนเวิร์ดที่พูดถึงตอนแรก Strawberry ice cream ก็คือเหมือนว่าเฮ้ยอย่าทำเหมือนกับว่าเราไม่เคยทำสิ่งนั้นด้วยกันเลย You trading jacket like we used to doคุณก็ยังทำเหมือนเดิมคือเอาเสื้อแจ็คเก็ตมาใส่มาเปลี่ยนใส่กันสิ่งที่นั้นก็คือเราก็ทำกันหมดแล้ว yeah everything is all we use ก็คือย้ำเขาอีกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราทำกันมาก่อนหน้านี้หมดแล้ว play her piano but she does know that I was the one who taught you Billy Joe เมื่อกี้ที่พูดถึง Billy Joe ใช่ไหมก็คือเหมือนกับว่าท่อนนี้ก็มาย้ำว่าแบบเฮ้ยเธอไม่รู้หรอกว่าที่ยูรู้จักบิลลี่โจเล่นเพลงบิลลี่โจให้เธอให้ผู้หญิงคนใหม่ฟังเนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบเหมือนเอาเพลงบิลลี่โจมาให้เธอรู้จักอีกทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย A different girl now but that's nothing new เจ็บก็คือผู้หญิงคนกับผู้หญิงคนใหม่นะแต่ว่าไม่มีอะไรที่แบบใหม่เลยก็คือย้ำเข้าไปว่าทุกอย่างที่เธอทำกับผู้หญิงคนนี้มันเหมือนที่เธอทำกับฉันเลยมันเนี่ยเราก็จบด้วยคำว่าท่อนที่ว่า I know you get deja vu ก็คือฉันรู้แหละก็คือย้ำไปอีกว่าฉันรู้นะว่าเธอมีความรู้สึกเดจาวูประมาณว่าเธอก็ยังรู้สึกนึกถึงฉันอยู่แหละลึกๆเกินเพราะว่าทุกอย่างที่เธอทำเหมือนกับที่เธอทำกับฉันเลยประมาณก็จบไปแล้วกับการแปลเพลงแล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในเพลง Deja Vu นะคะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากเนาะเพราะว่าโอลิเวียเวลาเขียนเนื้อเพลงรู้สึกว่าแบบมันมาจากแบบทั้งสองเพลงมันมาจากแบบประสบการณ์จริงๆแล้วก็เพลงเนี่ยชอบกลุ่มเพลงที่แล้วด้วยนะไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะแล้วก็ถ้ามีเพลงไหนที่อยากจะให้พูดถึงหรือว่าแปลนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะและอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ